เรื่องย่อฉบับเต็มเหมันตะวันรอนทางช่องวัน31ตอนที่1ท่านชายระวีการผู้ที่หลายคนขนานนามว่าเป็นนายทุนหน้าเลือดเดินทางมาเปิดห้างแห่งใหม่แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มชาวบ้านที่ถูกไล่ที่ดินจนพากันมาประท้วงอย่างดุเดือดสถานการณ์บานปลายถึงขั้นเกิดการชกต่อยกันขึ้นโชคดีที่เอกและทีมรักษาความปลอดภัยเข้ามาช่วยท่านชายไว้ได้ทันแต่แทนที่จะขอบคุณท่านชายกลับระบายอารมณ์ใส่เอกและพนักงานรักษาความปลอดภัยทุกคนด้วยความไม่พอใจขณะเดียวกันที่เกาะไพรจังหวัดนครราชสีมาเสือหมายกำลังเตรียมตัวออกปล้นจึงสั่งให้เสือฝ้ายคอยดูแลชุมโจรอย่างเข้มงวดโดยห้ามคนในออกและห้ามคนนอกเข้าโดยเด็ดขาดต่อมามีชาวบ้านคนหนึ่งหลงเข้ามาในเขตชุมโจรลูกจันทร์พยายามเตือนและรีบไล่ให้กลับออกไปแต่ก็สายเกินไปเพราะเสือฝ้ายเข้ามาจัดการชาวบ้านผู้นั้นจนหมดทางรอดทางด้านสถานีตำรวจผู้กองเมษาได้สั่งให้ลูกน้องออกสืบหาตัวเสือหมายเสือฝ้ายและเสือตะวันเพื่อเตรียมเข้าจับกุมให้ได้โดยเร็วที่สุดตกกลางคืนเพชรพริ้งดื่มเหล้าจนเมามายก่อนจะพยายามเข้าหาท่านชายระวีการด้วยความหวังที่จะได้ใกล้ชิดกันในฐานะสามีภรรยาแต่ท่านชายกลับไม่สนใจเธอเลยตลอดระยะเวลา2 ปีที่แต่งงานกันมาท่านชายไม่เคยมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับเพชรพริ้งแม้แต่ครั้งเดียวเพราะการแต่งงานครั้งนี้เกิดขึ้นจากข้อตกลงของคนรุ่นพ่อเท่านั้นเช้าวันต่อมาคุณหญิงลำดวนแม่ของเพชรพริ้งเดินทางมาขอเงินจากลูกสาวแต่เมื่อเพชรพริ้งไม่ยอมให้คุณหญิงลำดวนจึงแอบหยิบเงินจากกระเป๋าของเธอไปเองเพชรพริ้งรีบวิ่งตามออกไปแต่กลับเกิดอาการหน้ามืดและเป็นลมล้มลงเสียก่อนหม่อมสกลวรรณจึงรีบตามหมอมาตรวจอาการและผลตรวจกลับสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนเมื่อพบว่าเพชรพริ้งกำลังตั้งครรภ์ได้2 เดือนแล้วหม่อมสกลวรรณดีใจเป็นอย่างมากเพราะกำลังจะได้มีหลานสืบสกุลแต่ท่านชายระวีการกลับตกใจอย่างหนักเพราะเขารู้ดีว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเพชรพริ้งเลยแม้แต่ครั้งเดียวและนั่นก็ทำให้เขามั่นใจทันทีว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของเขาและเพชรพริ้งกำลังมีชู้อยู่อย่างแน่นอนคุณหญิงลำดวนรีบมาหาเพชรพริ้งด้วยความดีใจหลังรู้ข่าวว่าเธอกำลังตั้งท้องเพราะเข้าใจว่าเด็กในท้องเป็นลูกของท่านชายระวีการและหวังว่าจะได้ครอบครองสมบัติทั้งหมดของวังนฤนาถในอนาคตแต่เพชรพริ้งกลับตัดสินใจสารภาพความจริงกับแม่ว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของท่านชายทำให้คุณหญิงลำดวนโกรธจัดและผิดหวังอย่างมากขณะเดียวกันท่านชายระวีการเดินทางไปดูงานธนาคารสาขาแรกในภาคอีสานแต่ระหว่างทางกลับถูกคนร้ายลอบทำร้ายอย่างไม่ทันตั้งตัวและคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือผู้กองเมษาชูรักของเพชรพริ้งนั่นเองผู้กองเมษาต้องการกำจัดท่านชายเพื่อปิดบังความลับเรื่องเด็กในท้องของเพชรพริ้งที่ไม่ใช่ลูกของท่านชายไม่ให้ถูกเปิดเผยออกมาสุดท้ายท่านชายถูกทำร้ายอย่างหนักจนพลัดตกน้ำหายไปแต่ก่อนจะตกลงไปในน้ำท่านชายได้คว้าสร้อยคอของผู้กองเมษาจนหลุดติดมือมาด้วยวันต่อมาลูกจันทร์ไปพบท่านชายนอนหมดสติจึงรีบช่วยชีวิตและพาไปรักษากับจิตผู้เป็นพ่อของเธอเมื่อท่านชายฟื้นขึ้นมาเขากลับตกใจอย่างมากเพราะไม่สามารถจำเรื่องราวใดๆได้เลยในระหว่างนั้นลูกจันทร์สังเกตเห็นแหวนที่ติดตัวท่านชายอยู่และแอบเก็บเอาไว้เพราะมันเป็นแหวนวงเดียวกับที่เธอเคยมอบให้กับทิวคนรักของเธอในอดีตลูกจันทร์จึงตั้งใจว่าหากวันหนึ่งท่านชายจำความได้เธอจะถามให้รู้ว่าเขาได้แหวนวงนี้มาจากไหนกันแน่ต่อมาลูกน้องของเสือฝ้ายออกไปลาดตระเวนและไปพบศพของคนร้ายที่พยายามฆ่าท่านชายเข้าทำให้เสือฝ้ายมั่นใจทันทีว่าต้องมีคนนอกแอบเข้ามาในชุมโจรอีกแน่นอนเขาจึงสั่งให้ลูกน้องออกค้นหาตามบ้านทุกหลังในพื้นที่และเมื่อเสือฝ้ายมาถึงบ้านของลูกจันทร์ก็พบว่าท่านชายกำลังซ่อนตัวอยู่ที่นั่นเสือฝ้ายจึงจับตัวท่านชายเอาไว้ทันทีพร้อมสั่งให้นำตัวไปคุมขังรอให้เสือหมายกลับมาตัดสินชะตากรรมอีกครั้งตอนที่2เมื่อเสือหมายกลับมาถึงชุมโจรเสือฝ้ายก็รีบนำข่าวสำคัญมาแจ้งทันทีว่ามีคนนอกแอบลอบเข้ามาในพื้นที่และยังได้รับความช่วยเหลือจากลูกจันทร์กับจิตอีกด้วยเมื่อเสือหมายเตรียมจะจัดการกับท่านชายลูกจันทร์ก็รีบออกมาขวางและยอมรับหน้าแทนพร้อมอ้างว่าชายคนนี้อาจเป็นเสือตะวันจอมโจรชื่อดังที่ปล้นคนรวยเพื่อช่วยเหลือคนจนก็เป็นได้เสือหมายจึงอยากพิสูจน์ความจริงว่าท่านชายเป็นเสือตะวันจริงหรือไม่เขาจึงสั่งให้ท่านชายประลองฝีมือกับลูกน้องในชุมโจร
รวมไปถึงเสือฝ้ายด้วย แต่ผลที่ออกมากลับทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเพราะท่านชายสามารถเอาชนะลูกน้องของเสือหมายได้ทั้งหมดอย่างไรก็ตามเสือหมายยังไม่ยอมเชื่อจึงสั่งให้มีการทดสอบครั้งสุดท้ายโดยนำแก้วน้ำไปวางไว้บนศีรษะของลูกจันทร์แล้วให้ท่านชายยิงปืนใส่แก้วใบนั้นสถานการณ์เต็มไปด้วยความหวาดเสียวเพราะหากพลาดเพียงนิดเดียวลูกจันทร์อาจต้องเสียชีวิตทันทีแต่สุดท้ายท่านชายกลับยิงได้อย่างแม่นยำตรงเป้าจนแก้วแตกโดยที่ลูกจันทร์ไม่ได้รับอันตรายแม้แต่น้อยเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เสือหมายเริ่มเชื่อว่าชายคนนี้อาจเป็นเสือตะวันตัวจริงจึงอนุญาตให้พักอาศัยอยู่ในชุมโจรต่อไปเพราะในอนาคตเสือตะวันอาจเป็นกำลังสำคัญที่มีประโยชน์ต่อชุมโจรก็ได้ขณะเดียวกันที่วังนฤนาถหม่อมสกลวันกำลังร้อนใจอย่างหนักหลังท่านชายระวีการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเธอจึงเร่งให้เขตแดนออกตามหาตัวท่านชายให้พบโดยเร็วที่สุดด้านเพชรพริ้งที่แอบได้ยินบทสนทนาทั้งหมดก็เริ่มกระวนกระวายใจทันทีเพราะเธอกลัวว่าหากท่านชายกลับมาความลับเรื่องลูกในท้องจะถูกเปิดโปงเนื่องจากความจริงแล้วเด็กในท้องของเธอไม่ใช่ลูกของท่านชายระวีการแต่เป็นลูกของผู้กองเมษาชายคนรักของเธอต่างหากเพชรพริ้งจึงรีบไปพบผู้กองเมษาและกดดันให้เขาเร่งออกตามหาท่านชายให้เจอโดยเร็วที่สุดไม่ว่าท่านชายจะยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้วก็ตามจิตเตือนลูกจันทร์ให้ระวังตัวเพราะเขาไม่แน่ใจว่าท่านชายจะความจำเสื่อมจริงหรือไม่ลูกจันทร์จึงตัดสินใจวางยานอนหลับท่านชายและจับเขามัดเอาไว้เพื่อทดสอบดูความจริงแต่ระหว่างนั้นท่านชายกลับฟื้นขึ้นมาเสียก่อนเขาจึงพยายามแก้มัดตัวเองพร้อมยืนยันหนักแน่นว่าเขาความจำเสื่อมจริงๆและจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้เลยสุดท้ายลูกจันทร์จึงยอมเชื่อและอนุญาตให้เขาอาศัยอยู่ที่บ้านต่อไปทางด้านเพชรพริ้งก็สารภาพความจริงกับคุณหญิงลำดวนว่าเธอเป็นคนสั่งฆ่าท่านชายระวีการเองเมื่อได้ยินเช่นนั้นคุณหญิงลำดวนถึงกับโกรธจัดและต่อว่าเพชรพริ้งที่ทำเรื่องโง่เขลาเพราะหากท่านชายรอดชีวิตกลับมาได้พวกเธอคงต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอนขณะเดียวกันที่เกาะไพรลูกจันทร์ให้ท่านชายช่วยทำงานบ้านและยังให้เข้าป่าไปตัดฟืนกลับมาใช้งานอีกด้วยแต่ระหว่างที่อยู่ในป่าท่านชายกลับได้เผชิญหน้ากับเสือฝ้ายซึ่งตั้งใจจะมาฆ่าเขาอยู่แล้วทั้งสองจึงเปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดเมื่อลูกจันทร์เห็นว่าท่านชายหายไปนานผิดปกติจึงออกมาตามหาและพบว่าทั้งคู่กำลังต่อสู้กันอยู่พอดีลูกจันทร์รีบเข้าไปห้ามแต่ในจังหวะนั้นเองเสือหมายก็เดินทางมาถึงเมื่อสอบถามเรื่องราวทั้งหมดจนเข้าใจสถานการณ์แล้วเสือหมายจึงสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปและยุติเรื่องราวเอาไว้ก่อนตกกลางคืนหม่อมสกลวันยังคงร้อนใจและเป็นห่วงท่านชายระวีการอย่างมากเธอถึงกับตั้งใจจะออกเดินทางตามหาท่านชายด้วยตัวเองแม้เขตแดนงามตาและคนในวังจะพยายามห้ามอย่างไรหม่อมสกลวันก็ไม่ยอมฟังแต่ในขณะนั้นเองผู้กองเมษาได้เข้ามาห้ามเอาไว้และพยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้หม่อมสกลวันออกไปเสี่ยงอันตรายด้วยตัวเองมาร่วมลุ้นกันต่อว่าความทรงจำของท่านชายระวีการจะกลับคืนมาหรือไม่เขตแดนจะสามารถตามสืบและค้นหาตัวท่านชายจนพบได้หรือเปล่าและผู้กองเมษากับเพชรพริ้งจะปิดบังความจริงที่ซ่อนเอาไว้ได้นานแค่ไหนติดตามชมกันต่อได้ในละครเหมันตะวันรอน